สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสอนถักโบค่ะง่ายๆค่ะวัสดุที่ยายจ๋าเลือกใช้เป็นเชือกร่มนะคะแล้วก็เข็ม5/0ค่ะขนาดของเส้นจะอยู่ที่ประมาณ2มิลนะคะเพื่อนๆสามารถใช้เป็นไหมพรมหรือเป็นตัวไหมชนิดอื่นๆได้เลยนะคะเรามาเริ่มต้นกันค่ะชิ้นงานนี้ง่ายๆให้เริ่มทำสลิปน็อตนะคะ เสร็จแล้วถักโซ่ไปที่ความยาว107โซ่ค่ะเมื่อเราได้107โซ่แล้วนะคะมีเทคนิคนะคะกรณีที่เราถักยาวๆเพื่อนๆสามารถถักแล้วก็ใส่มาร์กเกอร์ไว้นะคะเป็นชุดๆไปเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมานั่งไม่ลืมแบบว่าเราถักไปกี่หลักแล้วนะคะก็ใช้วิธีใส่มาร์กเกอร์แทน เสร็จแล้วนะคะมาเริ่มต้นแถวแรกค่ะเราจะถักด้วยลาย half double crochet นะคะเราจะแทงลงในหลักที่2นะคะเราจะถัก half double crochet ย้อนกลับไปทั้งหมดจำนวน12หลักค่ะ half double crochet ก็คือการที่เราพันหัวเข็มแทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมามี3ห่วงแล้วปลดพร้อมกันนะคะอันนี้เรียกลาย half double crochet ในช่วงแรกเราถักทั้งหมด12หลักค่ะมาร์กเกอร์เราก็เอาออกได้เลยนะคะเป็นมาร์กเกอร์ที่ไว้ใช้นับจำนวนที่เราถักโซ่ยาวๆนะคะ สำหรับงานชิ้นนี้นะคะเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนขนาดโซ่ได้นะคะพอครบแล้ว12หลัก6หลักถัดไปค่ะเราจะถักด้วยการสลิปสติ t นะคะก็คือการแทงลงเกี่ยวไหมผ่านตลอดแบบนี้นะคะเรียกสลิปสติ t เราถักทั้งหมดอยู่ที่6หลักค่ะเมื่อครบแล้วนะคะ6หลักช่วงต่อไปค่ะเราก็จะกลับมาถักลาย half double crochet นะคะเราจะถักต่อไปค่ะทั้งหมดนะคะในช่วงที่2ตรงนี้เราจะถัก half double crochet อยู่ที่จำนวนทั้งหมด32หลักนะคะเพื่อนๆถักต่อให้ครบเลยนะคะเมื่อครบ32หลักแล้วนะคะตรงนี้เราก็มาถักขั้นต่อค่ะใน6หลักถัดไปนะคะถักลายสลิปสติ t ค่ะ6หลัก เมื่อเสร็จแล้วนะคะ6หลักเราก็มาต่อค่ะลาย half double crochet นะคะอีก1ชุดค่ะ32หลักนะคะเพื่อนๆถักต่อให้ครบค่ะ32หลักเมื่อครบแล้วนะคะ32หลักเราก็มาต่อค่ะอีก6หลักนะคะด้วยลาย slip stitch ค่ะเมื่อครบแล้วนะคะ6หลักเราก็จะเหลืออีกนะคะจำนวน12หลักค่ะถักด้วยลาย half double crochet ไปจนครบ12หลักนะคะเมื่อจบแถวนะคะลักษณะงานนะคะตรงนี้จะเป็นช่วงพับแบบนี้นะคะเป็นโบว์ช่วงที่2อันนี้นะคะก็เป็นโบว์อีกข้างหนึ่งแล้วตรงนี้จะเป็นช่วงปลายโบว์นะคะ2ข้างนะคะเรามาเริ่มแถวใหม่กันค่ะแถ
วใหม่ก็ไม่ยากแล้วนะคะ เราให้ขึ้น1โซ่แล้วให้เพื่อนๆหมุนกลับชิ้นงานค่ะพลิกกลับชิ้นงาน แล้วเราจะถักเหมือนแถวแรกเลยนะคะ แต่ลักษณะการแทงเราจะแทงลงไปที่โซ่เส้นหลังนะคะ ส่วนแพทเทิร์นก็คือซ้ำกับหลักกับแถวแรกเลยนะคะ ก็คือในช่วงแรกนะคะ half double crochet ที่จำนวน12หลักค่ะ เมื่อเสร็จ12หลักค่ะ ก็ต่อนะคะ ต่อลงไปในช่วงที่ตรงกันเลยนะคะ ด้วยลายสลิปสติกค่ะจำนวนทั้งหมดก็คือ6หลักนะคะ อย่าลืมนะคะเราจะแทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ เราก็ถักตามแพทเทิร์นในแถวที่1ได้เลยค่ะ เมื่อครบ6หลักนะคะ เราก็ต่อกันที่ ตรงนี้จะเป็นช่วงที่เป็นตัวโบใหญ่นะคะ ตรงนี้ทั้งหมดก็คือ half double crochet ที่32หลักค่ะ เพื่อนๆถักต่อให้ครบเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ถักตามแพทเทิร์นในแถวที่1เลยนะคะ ถักไปจนจบแถวนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ วิธีจบนะคะ เราจะแทงที่หลักสุดท้ายก็คือโซ่เส้นหลังเส้นเดียวเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้นะคะ ชิ้นงานแบบนี้เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้ขึ้น1โซ่แล้วพลิกกลับชิ้นงานถักแพทเทิร์นซ้ำกันเลยค่ะ แต่ให้แทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะสำหรับการปรับแพทเทิร์นนะคะ เพื่อนๆก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการโบเล็กลง เราก็เปลี่ยนจำนวนโซ่ในแต่ละช่วงนะคะ ให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวพอดูจนจบคลิปแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจและสามารถปรับแพทเทิร์นเองได้ค่ะ อันนี้นะคะให้เพื่อนๆถักต่อนะคะ ไปจนจบแถวแล้วก็พลิกกลับนะคะ ส่วนความใหญ่ของโบนะคะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ความกว้างของโบความใหญ่ของโบจะถักกี่แถวก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ถักไปได้เลยจะพอที่ขนาดเท่านี้นะคะ รูปร่างก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บปลายไหมแล้วก็การเย็บประกบตัวโบนะคะ ให้เขาติดกันตรงกลางค่ะ เพื่อนๆพอจะเข้าใจในหลักการถักแล้วนะคะ อันนี้ยายจ๋าว่าไม่ยากนะคะแพทเทิร์นง่ายๆ วิธีถักก็ง่ายๆค่ะ ส่วนของวัสดุที่จะเลือกใช้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าชื่นชอบเป็นวัสดุแบบไหนหรือที่เรามีสะดวกก็ใช้แบบนั้นได้เลย ทีนี้เราจะมาถักตรงกลางนะคะที่เราจะนำมาผูกโบตรงนี้นะคะ ให้ติดกันให้เพื่อนๆถักโซ่ความยาวนะคะ โดยที่ให้ลองมาทาบดูนะคะ ให้พอดีกับช่วงตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราได้ความยาวที่ต้องการของเชือกตัวนี้แล้ว เราก็จะถักกลับไปกลับมานะคะด้วยลายสลิปสติชนะคะ แทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ อันนี้ก็จะถักไปประมาณอยู่ที่4แถวนะคะ2แถว โซ่แถวหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้ก็พลิกกลับก็ถักอีก2แถวค่ะเดี๋ยวจ๋าจะถักทั้งหมดอยู่ที่4แถวรวมแถวโซ่นะคะ เพื่อนๆถักต่อให้เสร็จได้เลยค่ะตัวแผ่นตรงนี้นะคะ จะถักกว้างถักแคบแค่ไหน อยู่ที่เราได้เลยนะคะ อันนี้ถักไปเดี๋ยวจ๋าจะถักประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด4แถว
เสร็จแล้วเราก็เผื่อปลายไหมไว้ด้วยนะคะ มาดูขั้นตอนการเย็บประกบค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้เรานำชิ้นนี้ประกบกันก่อนนะคะ ชิ้นที่เป็นปลายโบนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวไหมเขานะคะล็อกไว้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เขาขยับหรือไม่ให้เขาเลื่อนนะคะ ที่เดี๋ยวเราจะได้เย็บตัวตรงกลางได้ง่ายๆค่ะ ก็ให้เพื่อนๆตรึงไว้นิดหนึ่งนะคะ เราผูกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาชิ้นข้างบนตรงนี้ลงมานิดหนึ่งลงมาประกบนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ล็อกไว้สัก1จุดนะคะ เพื่อไม่ให้เขาขยับค่ะ เพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะยายจ๋าขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ ส่งกำลังใจมาให้ยายจ๋าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนใหม่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เมื่อเราตึงไว้แบบนี้แล้วนะคะ งานเขาก็ไม่ขยับแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการนำแผ่นตรงกลางนะคะมาเย็บปิดให้สวยงามค่ะ ตรงนี้เราเผื่อปลายไหมไว้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มช่วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีคอมเมนต์มาแล้วขอให้ยายจ๋าช่วยทำชิ้นงานอื่นๆนะคะ อันนี้ยายจ๋าขอทยอยนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้ตามคำขอไปเรื่อยๆนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการพูดคุยนะคะ แสดงความคิดเห็นนะคะ ก็สามารถพิมพ์ลงไปในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าเข้าไปอ่านแล้วก็จะตอบกลับให้นะคะ ตรงนี้ก็ขั้นตอนนี้ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆก็แค่เย็บตรงปลายทั้ง2ฝั่งเขาให้ติดกันนะคะ อันนี้เราไว้อยู่ตรงข้างหลังนะคะ แล้วเราก็เย็บติดกันแค่นั้นเองค่ะให้แน่นหนานะคะ เมื่อเราเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะได้โบไว้ใช้งานนะคะเก๋ๆนะคะสวยงามน่ารักค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะจะนำไปต่อยอดเป็นอะไรนะคะ จะนำไปติดกระเป๋าที่เป็นลายถักเรียบๆก็ได้นะคะ
อันนี้หรือจะทำเป็นชิ้นงานอื่นๆนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ ส่วนขนาดเพื่อนๆก็ปรับเล็กปรับใหญ่ได้ตามต้องการนะคะ เพราะว่าถ้าดูตรงนี้แล้วน่าจะเข้าใจนะคะในการปรับแพทเทิร์นก็คือเราคำนวณในแต่ละส่วนนะคะให้ได้ตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะคะแล้วก็รวมกันในแต่ละช่วงแล้วจะกลายเป็นความยาวของโซ่เท่านั้นเองค่ะง่ายๆแพทเทิร์นนะคะปรับเองได้เลยค่ะเนี่ยจ๋าฝากผลงานเล็กๆชิ้นเล็กๆไว้นะคะอีก1คลิปนะคะหวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างการนำไปติดกระเป๋า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ